สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาต่อช่วงที่เอ่เที่ยวแหล่งช้อปปิ้งที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์กันนะคะอันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดูในโบสถ์ข้างๆก่อนที่จะออกไปทางตลาดนัดทะเลสาบนะคะเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะวันนี้เป็นวันเสาร์ก็จะมีตลาดนัดตรงทะเลสาบซูริกนะคะก็พอดีวันนี้เดินไปเจอนะคะเดินไปเจอแฟนคลับด้วยนะคะพี่เขาก็มาทักทายแล้วพี่เขาก็มาบอกแนะนำทางว่าทางเดินไปทะเลตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเราก็ก็คงจะแบบว่าหากันนานเชียวค่ะพอดีเจอพี่เขาที่เป็นคนไทยพี่เขาเข้ามาทักเราก็เลยทักทายกันนะคะพี่เขาก็ได้บอกนะคะได้บอกแล้วเราก็แบบว่าเนี่ยออกจากโบสถ์ตรงนี้ค่ะโบสถ์ที่เราจะเข้าไปดูตรงนี้ค่ะพอเราจะออกไปถนนใหญ่ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งเลยนะคะพอออกไปจากตรงนี้ออกไปตรงไปเป็นถนนใหญ่ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็เดินตรงไปก็จะเป็นตลาดนัดทะเลสาบสุริกันนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็จะมีเอ่อสถานีรถรางต่างๆนะคะตรงทะเลสาบแล้วก็เราก็จะไปซื้อตั๋วล่องเรือทะเลสาบสุริกันตรงนั้นนะคะเพื่อนๆระหว่างนี้ก็เดินเข้ามาถ่ายข้างในให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าโบสถ์สวิตเซอร์แลนด์เขาเป็นยังไงอย่างเราไปเยอรมันเราก็จะไปถ่ายโบสถ์เยอรมันเขาเป็นยังไงหรือเราไปอิตาลีหรือออสเตรเลียเราก็จะไปถ่ายโบสถ์เนาะว่าเขาเป็นยังไงกันโบสถ์แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะบางโบสถ์บางที่เขาก็จะคงความเก่าแก่ความโบราณเอาไว้นะคะแต่บางโบสถ์เขาก็แบบประมาณว่าเออคือเหมือนประมาณว่าเขาสร้างขึ้นมาแบบสมัยใหม่นะคะก็เรียกว่ารีโนเวทหรือเปล่านะคะประมาณนั้นแหละนะคะเพื่อนๆเนาะแต่โบสถ์ที่สวิตเนี่ยก็จะเห็นยังเห็นความเก่าแก่อยู่นะคะยังเห็นความเก่าแก่อยู่นะคะเพื่อนนี่ค่ะเราก็เดินกันออกจากโบสถ์เนี่ยก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเราก็เจอแฟนคลับแถวๆนี้เราชอบรถรางมากเลยค่ะถ้าเราเจอรถรางทีไรเราจะนึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ทันทีเลยถึงแม้มันจะไม่เหมือนรถไฟที่อังกฤษก็ตามนะแต่พอเวลาเราเห็นรถไฟหรือรถรางหรือรถอะไรก็แล้วแต่เราจะนึกถึงหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ขึ้นมาทันทีเลยนะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นก็เลยให้เพื่อนๆได้ดูกันเราคือเพื่อนๆจะเห็นว่าเราถ่ายแต่รถรางเพราะเราชอบนะคะเราชอบเราชอบเก็บความทรงจำดีๆเกี่ยวกับการรถไฟเราใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งเราอยากไปไหนก็ได้โดยการท่องเที่ยวโดยรถไฟอะไรอย่างเงี้ยยุโรปมันก็ไปได้นะคะทางรถไฟยุโรปมันก็ไปได้นะคะเพื่อน แล้วทีเนี้ยแต่ลุงแกบอกว่าถ้าไปรถไฟมันจะแพงกว่าเอารถไปเองนะคะมันไม่ค่อยสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าอดนะคะไม่ได้ไปรถไฟแต่เราชอบที่จะแบบอยากไปแบบไปแบบข้ามประเทศสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แบบพยายามจะตามคือเรากับลุงแตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันตรงที่ว่าลุงตื้อเราให้เรานั่งเรือนะคะอย่างแบบทริปที่ยุโรปเขาจะมีทริปประมาณ7 ประเทศ12 ประเทศอย่างเงี้ยนั่งเรือแล้วผ่านทุกประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีทริปอันนี้ร้านหลุยส์วิกตองนะคะก็จะนี้ก็จะเป็นร้านช้อปปิ้งต่างๆของเมืองซูริกกันของเมืองซูริกเขานะคะแล้วก็เดินตรงไปน่าจะเป็นทะเลสาบนะเพื่อนเดินตรงไปเนี่ยจะเป็นทะเลสาบนะคะก็เดี๋ยวมาเล่าเรื่องลุงก่อนนะคะให้เพื่อนๆก็ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะอันนี้คือบรรยากาศในตัวเมืองของซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าลุงแกขยันขยอให้เราไปทริปเรือนะคะแบบเรือแบบเรือใหญ่คล้ายๆแบบเรือคล้ายๆไททานิกแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไททานิกแต่มันก็ใหญ่นะคะลุงแกขยันขยอให้เราไปทริปแบบนั้นเพราะมันจะผ่าน12 ประเทศ7 ประเทศ5 ประเทศมันแล้วแต่เราจะเลือกทริปไปว่าเราจะเลือกเอาทริปผ่านกี่ประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ลุงแกชอบไปอย่างนั้นแต่เราไม่ชอบเรากลัวนะคะเราไม่ชอบเป็นนอนบนเรือเรากลัวเวลามันเป็นอะไรขึ้นมาเราต้องอยู่ในน้ำเราจะลอยไปทางไหนเราก็สารพัดถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุบนเรายังรูปร่างหน้าตาเรายังอยู่ตรงนี้มันไม่ได้ลอยไปไหนอย่างเกิดเราเกิดอุบัติเหตุทางน้ำเราก็ไม่รู้ว่าเราจะลอยไปไหนศพของเราอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีความกังวลก็เลยแบบไม่ยอมไปทริปทางเรือนะคะส่วนลุงเราก็ขยันขยอให้ลุงเข้าไปทริปทางรถไฟลุงเขาบอกไม่ไปทริปทางรถไฟเด็ดขาดหนึ่งคือแพงสองคือสกปรกแกไม่ชอบนะคะแกก็ไม่ชอบทริปทางรถไฟเราก็เลยแบบหาบทสรุปกันไม่ได้สักทีก็เลยมีแต่มีก็เคยได้บทสรุปก็คือขับรถไปเองแล้วก็นั่งเครื่องบินไปแต่ลุงอ่ะแกอายุเยอะแล้วนะคะเพื่อนอายุเยอะแล้วแกก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยขับรถไหวเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่ารีบเที่ยวตอนนี้นะคะกลัวลุงแบบคือเราไม่รู้ว่าอีก2 ปีข้างหน้าอีก3 ปีข้างหน้าลุงแกยังขับรถไหวอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าแกขับไหวเราก็ได้ไปเที่ยวกันถ้าแกขับไม่ไหวก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่นะคะก็เอาตามนี้ละค่ะนะคะก็ตามที่บอกเพื่อนๆไว้ค่ะนะคะว่าต้องรีบเที่ยวถ้าไม่รีบเที่ยวเดี๋ยวจะแก่ก่อนเดี๋ยวจะเที่ยวไม่ไหวนะคะคือทำงานเก็บเงินไว้เก็บเงินไว้แก่ตัวไปเดี๋ยวมีคนมีคนมาใช้เราต้องรีบใช้ให้หมดก่อนเราตายเพื่อนรีบใช้ให้หมดก่อนเราตายดูแบบเดี๋ยวเพื่อนๆบางคนก็จะบอกดูอย่างหนูสิยังไม่ตายเลยเงินหมดก่อนแล้วโอ้ sorry เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนก็จะแซวประมาณเนี้ยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเหมือนรถรางนะคะเป็นจุดศูนย์กลางซูริกเลยนะคะบริเวณแถบนี้นะคะโอ้โหนี้รถนี้ยังใหญ่เลยคันยังเท่เลยนะคะเพื่อนยังใหญ่คันยังเท่เลยคนขับก็ดูแบบห้าวๆนิดนึงนะคะเพื่อนเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆค่ะเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเจอตลาดนัดนะคะ2 ฝากฝั่งก็จะมีร้านชาแนลร้านหลุยส์วิตตองร้านดังๆที่เมืองไทยมีทุกอย่างนะคะมีทุกอย่างร้านหลุยส์วิตตองนี่เหมือนแบบต้องเข้าคิวไปต้องรอคิวอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นที่ตอนนั้นไปลักเซมเบิร์กนะคะร้านหลุยส์วิตตองที่ลักเซมเบิร์กโอ้โหต้องรอคิวนะคะรอคิวเข้าไปเลือกนะคะแต่ที่สวิตอ่ะใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆแต่ที่สวิตใหญ่มากเลยนะร้านที่สวิตร้านหลุยส์วิตตองที่สวิตใหญ่มากเลยใหญ่กว่าที่ลักเซมเบิร์กอีกเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอคิวนะคะก็คือว่าเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกชมเลยแต่เชื่อไหมยังแบบยังไม่เคยเข้าไปร้านหลุยส์วิตตองเลยเพราะว่าแบบมันไม่ใช่วิถีชีวิตของเรามั้ง นะคะเราไม่ได้แบบอยากได้หรือเราคือเราไม่ได้แบบอยากได้กระเป๋าหรือเราไม่ได้อยากอะไรอยากได้อะไรของหลุยอะก็คือเราใช้ชีวิตของเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าเรามีปัญญาซื้อไหมเราก็มีปัญญาซื้อแต่เราจะซื้อไปทำไมล่ะนะคะเอาเก็บเงินไว้ไปเที่ยวประเทศอื่นดีกว่าซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองใบหนึ่งเก็บเงินไปเที่ยวได้ประเทศอื่นได้อีกประเทศหนึ่งเลยนะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องไปซื้อหรอกนะคะก็แล้วแต่คนชอบนะคะเพื่อนๆแต่เอไม่ได้ชอบเอไม่ได้เห่อของพวกนี้ไงนี่ค่ะแบงก์ของซูริกเขาเนี่ยแบงก์ของเมืองซูริกเขาก็จะเป็นหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ก็เอไม่ได้เห่อของแบบนี้เอก็จะอยู่เฉยๆของเอไปนะคะเพื่อนๆเนี่ยเดินตรงไปเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมสีฟ้าๆข้างหน้าแล้วน่ะน่ะเป็นทะเลสาบล่องเรือซูริกแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นทะเลสาบล่องเรือซูเลนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกนิดนึงว่าตรงนี้แหละเอเกือบโดนเขากระชากมือถือนะคะแต่เหมือนประมาณว่าเราระวังตัวไว้ก่อนเนี่ยจะหันมองไปเห็นมันต้องมีเราต้องเดินไปฝั่งหนึ่งมองไปเห็นอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวนะเราจะบอกให้นี่ตรงนี้แหละเรากำลังยืนถ่ายอยู่ดีๆก็มีผู้ชายผมตัวสูงๆนะคะตั
ตัวสูงๆเดินมาป้วนเปี้ยนอยู่แบบมองซ้ายมองขวาอยู่แบบตรงดิ่งเข้ามานะคะเราก็เลยแบบหลบอย่างเร็วนะคะหลบอย่างเร็วคือเอามือถือลงอย่างเร็วนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ตอนนี้เรามาถึงตลาดนัดกันแล้วนะคะก็มาถึงตลาดนัดก็ให้เพื่อนๆเห็นว่าเนี่ยตลาดนัดวันเสาร์นะคะใครไปเมืองซูริกก็ต้องวันเสาร์นะคะวันเสาร์จะมีตลาดนัดนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบวันศุกร์วันเสาร์เขาจะมีตลาดนัดกันตามทวีปยุโรปต่างๆก็ไม่แน่ใจนะว่าประเทศอื่นมีเปล่าแต่เท่าที่เอไปอ่ะจะมีเยอรมันมีเบลเยียมมีเนเธอร์แลนด์นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเห็นซูริกด้วยมีตลาดนัดวันเสาร์ด้วยนะคะก็เลยบอกว่าตลาดนัดโดยส่วนใหญ่ของยุโรปน่าคือเขาอาจจะมีวันจันทร์หรือวันพุธด้วยหรือวันศุกร์วันเสาร์ด้วยก็ได้นะคะแต่ว่าดูแล้วหลายๆประเทศเขาจะมามาลงกันที่วันเสาร์ว่าไปจังหวะเหมาะวันเสาร์พอดีก็จะเจอวันเสาร์นะคะก็เลยบอกว่าดูแล้วก็คือใครอยากไปก็วันเสาร์เจอแน่นอนก็จะขายของเก่าขายทุกอย่างขายแว่นตานาฬิกากีตาร์นะคะเอ่อถ้วยชามไหกะละมังของเก่าของใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขายสลับกันไปแต่โดยส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นตลาดนัดมือสองขายของเก่ากันนะแต่ว่าก็มีของใหม่นะคะเพื่อนก็มีของใหม่ปะปนกันไปอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยเห็นของใหม่นิดหน่อยนะคะเห็นของใหม่นิดหน่อยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของเขาของเก่านะคะโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของเก่าเดี๋ยวจะซื้อไม้กันสั่นนะเพื่อนจะซื้อไม้กันสั่นเวลาเดินเนี่ยมันจะไม่สวิงอันนี้ไม่ได้ซื้อไม้กันสั่นนะคะเวลาเดินมันก็จะสวิงมันก็เหมือนจะเวียนหัวเดี๋ยวรอให้ลุงสั่งไม้กันสั่นให้นะคะน่าจะเสียเงินอีกแล้วมา4-5 พันบาทเองนั่นแหละค่ะไม้กันสั่นนะคะเวลาเขาแบบถ่ายทำวิดีโอมันก็จะแบบสมูทขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะเขาขายเครื่องประดับเครื่องสำอางรูปภาพเก่าๆจานถ้วยเก่าๆนั้นเพื่อนเราอยากแบบซื้อเราอยากซื้อมากเลยนะคะแต่ทำไมเราไม่ซื้อวะเราไม่ซื้ออะไรเลยนะเพื่อนเราเดินถ่ายแบบคือเราห่วงเชื่อไหมเราห่วงถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูแต่เราไม่ยอมดูอะไรเป็นของตัวเราเลยนะคะคือเราห่วงถ่ายว่าเดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปล่องเรือด้วยแบบความคิดแค่นี้แหละแต่จริงๆแล้วอ่ะเราเห็นมีจานเก่าๆอ่ะน่าซื้อมากเลยนะคะเสียดายมากเลยไม่ได้ซื้อติดไม้ติดมือมาน่าจะซื้อมานะคะแล้วลุงแกบอกเราว่าถ้ามาอีกรอบหนึ่งแกจะไม่ไปซูริกแกจะชวนไปประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยแกจะชวนไปที่อื่นเพราะเราเคยมาแล้วนะเห็นไหมเราไม่ยอมซื้ออะไรติดไม้ติดมือของเก่าๆมาเลยเสียดายจังมันนึกเนี่ยมันนั่งเห็นภาพแล้วก็นึกเสียดายว่าเราทำไมเราไม่ซื้ออะไรเงี้ยก็ห่วงถ่ายวิดีโอไงห่วงถ่ายก็ห่วงถ่ายห่วงกลัวเขาว่าก็กลัวเขาว่านะคนยุโรปเนี่ยเขาจะมีสิทธิมนุษยสิทธิอของเขานะคะในการที่เราจะถ่ายวิดีโออะไรเนี่ยเราต้องขออนุญาตเขาก่อนนะคะไม่ใช่แบบเราต้องพั่มเพรื่อเราจะไปถ่ายอะไรเขาอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบคือถ้าเกิดว่าเขาแบบถ้าเขาเห็นรูปเขาไปในทิศทางที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่พอใจเขาก็อาจจะมาฟ้องร้องเราได้อันนี้ก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นเพื่อนๆจะเห็นเองว่าทำไมพี่เอเดินไวทำไมพี่เอเดินสวิงเอก็กลัวเรื่องนี้ด้วยอะค่ะกลัวว่าเขาแบบตะโกนว่าหรือตะโกนไม่พอใจไม่ให้เราถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือแต่ว่าดูไปแล้วแถวซูริกนี่เขาคงชิน นะคะเพราะว่าซูริกเนี่ยเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวเขาชินกับคนที่มาถ่ายวิดีโอเพราะฉะนั้นคนที่นี่เขาก็ค่อนข้างจะเฟรนลี่นิดหนึ่งเฟรนลี่ก็คือว่าเขาจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องคนถ่ายวิดีโอเท่าไหร่นะคะเท่าที่เดินก็ไม่เห็นเขาแบบมีใครมาแบบอะไรมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนก็เหมือนกับว่าเขาชินกับการเขาเป็นเมืองนักท่องเที่ยวมันเป็นธรรมดาที่คนจะมาถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการดีไปอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อน
นะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าทำไมแบบจานเก่าๆเนี่ยอยากได้มากเลยเสียดายไม่ยอมซื้อนะคะไม่ยอมซื้อเสียดายมากเลยไม่ยอมซื้อมาโอ้เสียดายมากเลยตอนนั้นเราไปไปไหนนะไปเยอรมันไม่ใช่ใช่เราไปเยอรมันเราซื้อจานเก่ามาเลยนะคะเพื่อนเราก็ซื้อจานเก่ามาเสียดายไม่ได้ซื้อมานึกเราก็เสียดายกลับไปอีกไหมน่าจะกลับไปอีกเนาะกลับไปอีกแล้วไปนอนที่ซูริกนะอยู่ที่ลุงฮันเขานะคะที่ลุงฮันเขาว่าเขาจะไปไหมลุงฮันเขาอยากบ่นเขาอยากไปอิตาลีนะคะลุงฮันบ่นอยากไปอิตาลีอีกค่ะนะคะแต่เราอะก็คือเราตอนนั้นเราไปอิตาลีเนาะเราไปเวนิสเราไปเวโรนาเมืองจูเลียตแอนด์โรเบิร์ตตำนานรักนะคะแล้วก็เราไปฟลอเรนซ์เราไปหอเอ็นปิซ่าแล้วเรายังไปหลุมฝังศพกาลิเลโอกาลิเลอีเลยนะคะเพื่อนๆแล้วตอนเป็นเด็กเราเคยเรียนเรื่องกาลิเลโอใช่ไหมเราก็ไม่นึกว่าเราจะได้มาเหยียบหลุมฝังศพกาลิเลโอกาลิเลอีที่ประเทศอิตาลีนะคะเพื่อนๆซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเพอร์เฟกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยที่เราได้ไปเหยียบเรารู้สึกแบบเฮ้ยฉันมาถึงแล้วนะไอตอนที่ฉันเรียนได้ยินแต่กาลิเลโอกาลิเลอีไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งฉันจะได้ไปเหยียบหลุมฝังศพกาลิเลโอกาลิเลอีอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมีความรู้สึกคือมีความรู้สึกดีมีความรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแบบขอบพระคุณคุณบอสใจดีก็คือลุงฮันนะคะการทัวร์ทริปต่างๆอะไรเนี่ยก็คือลุงฮันก็จะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าถ้าตามลำพังแล้วก็คือคงจะไม่ได้มีตังค์ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นะคะถ้าลุงฮันแกไม่ออกให้อะไรเงี้ยเราก็คงจะไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะการไม่ประการจะเป็นจ่ายค่าโรงแรมจ่ายอะไรทุกอย่างค่ากินค่าเที่ยวค่าอะไรทุกอย่างนะคะคือลุงฮันเป็นคนจ่ายเองหมดเลยนะคะเราไม่ได้ไปมีส่วนช่วยจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเราไม่ได้มีเงินที่จะไปเที่ยวอะไรขนาดนั้นนะคะถ้าแกไม่พาไปเราก็คงไม่ได้มีโอกาสไปอะไรเงี้ยแต่แกเป็นคนแบบชอบพาเราไปเที่ยวไปนู่นไปนั่นไปนี่นะที่รักอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมานั่งคิดนะอย่างเนี้ยรอบเนี้ยเราบอกเรามาสวิตแกบอกว่างั้นเราไปสวิตกันตอนแรกว่าจะไปปารีสกันนั่นแหละตอนแรกเราว่าจะไปปารีสแล้วลุงฮันแกไม่ยอมไปแกบอกฉันไม่อยากไปหอไอเฟลฉันไม่ขึ้นนะถ้าเธอไปเธอขึ้นคนเดียวมันสูงอะไรเงี้ยแกก็ให้เหตุผลต่างๆนานานะคะเริ่มไปปารีสกันและที่นี้ก็เลยเราก็เลยบอกว่างั้นไปสวิตกันไหมล่ะก็เลยดูเครื่องบินกับดูรถก็ระยะเวลาพอๆกันนะคะชั่วโมงกว่าพอๆกันก็เลยขับรถกันไปนะคะขับรถกันไปก็ใช้เวลาประมาณเกือบ7 ชั่วโมงนะคะพักตามปั๊มนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะถ้ารถไม่ติดก็6 ชั่วโมงกว่าๆนั่นแหละค่ะนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะพูดอะไรแล้วลืมเห็นไหมพอพูดทางซ้ายก็ลืมไปทางขวาพูดทางขวาก็ลืมทางซ้ายแก่แล้วนี่ราคานาฬิกาเก่าๆนะคะนาฬิกาเก่าๆเอกก็ไม่ได้เลือกดูนะคะว่ามันเป็นของประเทศไหนเขาแบบผลิตมาจากประเทศไหนเอกก็ไม่ได้เลือกดูนะคะอย่างที่สิ่งที่เอกสนใจมากที่สุดคือจานนะคะจานที่แบบมีของที่ระลึกอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะจานที่เอกสนใจมากที่สุดแต่เอกก็พลาดนะคะห่วง กลัวแต่แบบไม่ได้แบบกลัวแต่ไม่ได้แบบไม่ได้วิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันไงแล้วลืมว่าเราหุ้ยทำไมไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเสียดายมากเลยนะคะเดี๋ยวรอบหน้านะคะเราต้องซื้อแล้วแหละแต่ลุงเขานะลุงเขาก็เดินระเหยจนทั่วนะคะเพื่อนแต่เราอ่ะจะเดินแบบต้องเอาให้มันได้ทุกช็อตทุกมุมไหนๆเราก็มาแล้วนะคะเพื่อนคือเราเหมือนแบบเราเสียสละนะคะเราเสียสละเวลาถ่ายวิดีโอทุกช็อตทุกมุมให้เพื่อนๆได้ดูกันอะไรเงี้ยแต่เชื่อไหมคือคลิปท่องเที่ยวเราไม่ค่อยมียอดวิวเท่าไหร่เพราะคนเขาไม่ค่อยชอบดูเราชอบดูเวลาเรากินเราทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชอบดูกัน แต่ว่าเราก็ต้องลงเพราะว่ามันเป็นช่วงหนึ่งในชีวิตของเราที่เราได้มาเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะข้ามถนนไปฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลสาบซูริกแล้วเดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกันนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามถนนตรงเนี้ยเราจะไปล่องเรือกัน การล่องเรือเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่ามันจะมี4ชั่วโมงมันจะมี4ชั่วโมง4มันจะมี4ชั่วโมงอีกราคาหนึ่งนะคะแล้วมันก็จะมีล่องเรือ3ชั่วโมงนะคะ4ชั่วโมงนี้ก็คือเต็มแบบเต็มพิกัดเลย4ชั่วโมงก็คือเต็มสถานีของเขาเลยนะคะสถานีเขามีกี่สถานีก็ผ่านทุกสถานีนะคะแต่ถ้า3ชั่วโมงมันก็ยังขาดอีกสถานีหนึ่งที่ยังไม่เต็มที่เราจะไปนี้ก็คือเราจะข้ามจากตลาดนัดตรงนี้ค่ะข้ามไปฝั่งท่าเรือทะเลสาบตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยท่าเรือที่เราจะล่องกันนะคะทะเลสาบซูริกกันนะคะซูริกไม่รู้เขาเรียกซูริกพลาซ่าหรือเปล่าเองก็ไม่แน่ใจต้องให้เพื่อนๆที่สวิตเขามาอ่านภาษาเขาลดรางค่ะเห็นลดรางทีไรทายทุกทีนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะก็คือเอกสารต่างๆเพื่อนๆสามารถเอาไปอ่านเอาไปดูได้นะคะอย่างที่บอกนะคะการล่องเรือนี้ก็จะมีชั่วโมงก็อีกราคาหนึ่งนะคะซื้อตั๋วชั้น1ซื้อตั๋วชั้น2นะคะแล้ว3ชั่วโมงก็ลุงฮันเขาซื้อตั๋วชั้นแบบดีก็จะคนละ42ฟรังนะคะคนละ42ฟรังของเอเนี่ยจะล่อง3ชั่วโมง3ชั่วโมงนะคะก็คนละ42ฟรังนะคะเพื่อนๆก็แล้วมันก็จะมีประมาณมันจะมีประมาณเท่าไหร่ชั่วโมงครึ่งก็มีแล้วมีประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะต้องต้องให้เพื่อนๆที่ซูริกเขามาเม้นหรือใครรู้ก็บอกนะคะแต่เอก็บอกเพื่อนๆได้คร่าวๆนะคะว่ามันจะมีล่องเรือตั้งแต่มันจะมีล่องเรือเราสเต็ปตามนี้เลยค่ะก็คือตั้งแต่4ชั่วโมง3ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหนึ่งเรทราคามันก็จะแตกต่างกันไปนะคะเพื่อน เรทราคามันก็จะแตกต่างกันไปเนี่ยค่ะท่าเรือนะคะก็จะไปขึ้นเรือนี้แหละค่ะเรือที่จอดอยู่ตรงนี้แหละค่ะเรือที่เอจะไปล่องนะเพื่อนอันนี้ค่ะลุงฮันตอนนี้ลุงฮันก็ซื้อตั๋วอยู่เอก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามตอนที่เราล่องเรือกันนะคะเพื่อนตอนที่เราล่องเรือกันเดี๋ยวเจอกันที่คลิปล่องเรือกันนะคะคลิปล่องเรือกันไปดูกันว่าทะเลสาบแห่งเมืองซูริกสวิตเซอร์แลนด์สวยขนาดไหนนะคะเพื่อนสวยขนาดไหนสวยสมคำเล่าลือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความรู้สึกของเอเราแบบสวยมากเพอร์เฟกมากเลยนะคะไม่คิดว่าเมืองซูริกนี่เป็นเมืองที่ตอนเด็กๆเคยใฝ่ฝันมานะคะก็ไม่ได้คิดว่าลุงแกจะพามาอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโชคดีของเราไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปเจอกันคลิปล่องเรือนะคะเพื่อนๆไปละบ๊ายบาย